วิธีการลบหมุดปัก Google Business Profile เวอร์ชัน2024 รอบรู้กับ Google Map EP ที่ 50 วันนี้จะมาอัปเดตวิธีการลบหมุดปัก Google Business Profile ในเวอร์ชันปีนี้นะครับผม เนื่องจากว่าปีที่แล้วนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการเข้าใช้งานของ Google ทำให้คลิปเก่านั้นไม่อัปเดตแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงวิธีการลบหมุดปัก Google Business Profile ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยหมุดปัก Google Map นะผมสามารถสร้างขึ้นมาได้จาก2แพลตฟอร์มด้วยกันก็คือแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Google Business Profile นะผมก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่ระบบอยากให้เจ้าของมาปักหมุดผ่านแพลตฟอร์มนี้ต้องทำการยืนยัน Verify เพื่อให้ได้หมุดปักที่สมบูรณ์สามารถใช้งานฟีเจอร์ได้ครบสมบูรณ์ 100% นะผมแต่ก็ยังเปิดอนุญาตให้มีคนทั่วไปที่ใช้ Gmail ทั่วไปนะผมมาปักหมุดได้โดยผ่านระบบเรียกว่า Logo Guide นะครับผมLogo Guide เนี่ยความหมายก็คือใครก็ตามที่มี Gmail สามารถที่จะปักหมุดได้โดยที่เข้าไปเพิ่มสถานที่ที่ขาดหายไปเสร็จแล้วกรอกข้อมูลนิดหน่อยนะผมเพื่อทำให้มีหมุดนั้นปรากฏขึ้นมาแต่หมุดนั้นน่ะยังไม่ได้รับการ Verify หรือยังไม่ได้ทำการยืนยันนะผมแต่วันนี้จะมาสอนส่วนของ Google Business Profile นะผมจะขอลบหมุดปักในฐานะที่คุณเป็นแอดมินดูแลหมุดนี้นะผมวิธีลบเป็นยังไงไปดูกันครับสำหรับเวอร์ชัน PC นะผมถ้าเกิดคุณทำงานผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเดสก์ท็อปเครื่อง MacBook อะไรก็ตามนะผมวิธีการลบหมุดปักทำในนี้นะผมก็คือให้คุณล็อกอินเข้าไปในหลังบ้านของระบบ Google Business Profile ให้ได้ก่อนนะผมเสร็จแล้วก็คือคลิกตามปุ่มดังนี้เลยนะครับผมก่อนอื่นผมขอมาย้อนอีกทีนึงบางคนจะลืมว่าวิธีการเข้าหลังบ้าน Google Business ของตัวเองเนี่ยทำยังไงนะผมวิธีง่ายสุดเลยนะผมคือให้คุณล็อกอิน Gmail ที่เป็นแอดมินของหมุดนั้นนะครับเข้าในช่องหน้าต่างของ Gmail ก่อนเสร็จแล้วตรงมุมบนขวามือเนี่ยจะเห็นเป็นรูปโลโก้ตัวเราใช่ไหมให้ดูว่านี่คืออีเมลที่เราเป็นแอดมินนั้นอยู่ไหมถ้าใช่นะผมมันจะมีปุ่มข้างๆการเป็นรูปเป็นดอท9 จุดนะผมให้กดจุด9 จุดตรงนี้มาแล้วมันจะมีให้เลือกคำว่าตัวจัดการ Business Profile นะผมถ้าเกิดคุณเป็นแอดมินหมุดใดหมุดหนึ่งอยู่เนี่ยคุณจะกดตรงนี้ได้แล้วมันจะเด้งขึ้นมาเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งเพื่อโชว์ว่าคุณมีหมุดอะไรอยู่บ้างที่ดูแลอยู่ตอนนี้นะผมสมมติว่าคุณมีหมุดเดียวมันก็โชว์มาหมุดเดียวแต่ถ้าคุณมีหลายหมุดเนี่ยมันก็จะโชว์หมุดปักต่างๆที่ให้คุณเห็นว่าคุณดูแลหมุดไหนอยู่นะครับพอคุณเลือกหมุดที่จะจัดการที่จะลบหมุดปักตัวนั้นได้แล้วนะผมให้มาทำดังนี้เลยนะผมขั้นแรกนะผมเมื่อคุณมาแพลตฟอร์มหน้าต่างตรงนี้ได้แล้วเนี่ยให้มาตรงจุด3 จุดตรงนี้ครับผมด้านหลังคำว่าธุรกิจของคุณใน Google เนี่ยมันจะมีจุด3 จุดตรงนี้ใช่ไหมกด1 ทีมันจะมีเลือกตั้งว่าการตั้งค่าข้อมูลธุรกิจนะครับผมใครใช้ภาษาอังกฤษก็คือช้อยแรกคือ Business Profile Setting นะครับเสร็จแล้วมันจะมีช้อยให้เลือกหลายช้อยให้เลือกอันที่3เนี่ยครับที่เขียนคำว่านำ Business Profile ออกนะครับผมถ้าเกิดใครเข้ามาตรงนี้แล้วไม่เห็นว่าไม่มีช้อยนี้นะแปลว่าuser ของคุณเนี่ยอาจจะเป็น level manager หรือผู้จัดการนะผมคนที่จะลบหมุดได้ต้องเป็น level เจ้าของหรือเจ้าของหลักเท่านั้นนะครับผมจากนั้นให้เรากดคำว่านำ Business Profile ออกเสร็จแล้วมันจะมีช้อยให้เราเลือกใช่ไหมครับให้เลือกช้อยอันล่างนำเนื้อหาและผู้จัดการโปรไฟล์ปุ๊บมันก็จะเตือนเราว่าเนี่ยข้อมูลต่างๆที่คุณมีอยู่รูปภาพโพสต่างๆที่คุณเคยมีอยู่เนี่ยจะหายไปหมดเลยนะเป็นการเตือนย้ำเตือนให้เรารู้นะผมแล้วก็จะมีช่องให้เราเลือกตรงนี้นะครับอัปเดตล่าสุดอันนี้เลยก็คือเมื่อเราจะกดคำว่าดำเนินการต่อเนี่ยมันจะตั้งค่าออโต้ให้ว่าเป็นตั้งสถานะธุรกิจเป็นปิดถาวรนะผมเพื่อทำให้หมุดเรามันปิดถาวรแล้วเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่ามันเหตุผลเป็นเพราะอะไรยังไงนะครับถ้าเกิดคุณพร้อมแล้วเนี่ยให้กดปุ่มคำว่าดำเนินการต่อได้เลยนะครับผมแต่พอดีอันนี้ผมยังไม่เอาออกจริงๆนะผมเพราะว่าเป็นหมุดของลูกค้านะผมยังไม่กดนะครับแต่ว่าเมื่อกดดำเนินการต่อปั๊บมันจะเด้งขึ้นมาอีก1หน้าต่างนะผมเพื่อย้ำเราว่าจะออกจริงๆใช่ไหมแล้วให้กดปุ่มนำออกอีกทีหนึ่งนะครับผมนั่นคือวิธีการนะครับเมื่อคุณกดนำออกไปแล้วเนี่ยผมพูดตรงๆครับจริงๆมันเป็นแค่เป็นการตัดความสัมพันธ์ระหว่าง Gmail ของคุณที่ฐานะเป็นแอดมินหรือเจ้าของใช่ไหมครับให้ออกจากความเป็นเจ้าของหมุดนั้นจริงๆเนี่ยหมุดยังไม่ลบออกหรอกมันยังอยู่นะแต่ว่าเป็นแค่ตัดความสัมพันธ์เหมือนเป็นการตัดเชือกออกไปเพื่อทำให้หมุดนั้นยังอยู่แต่ว่าตัวคุณน่ะถูกตัดออกจากความสัมพันธ์ของหมุดนั้นแล้วนะครับคำแนะนำต่อไปก็คือนะครับผมให้รอเวลาประมาณสัก
7 วันนะผมเมื่อครบ7 วันแล้วเนี่ยลองพิมพ์ชื่อร้านของคุณอีกครั้งหนึ่งบน Google นะครับผมเพื่อค้นหาว่าเจอหมุดของตัวเองอยู่ไหมนะครับผมถ้าเกิดว่ายังเจอหมุดปักของตัวเองอยู่ให้ทำดังนี้ครับเมื่อเราเข้าไปในหมุดปักในฐานะคนนอกแล้วตอนนี้เราจะเหมือนเป็นคนนอกแล้วเพราะว่าหมุดเนี้ยไม่มีคนดูแลไม่มีแอดมินอยู่แล้วใช่ไหมครับให้ลงไปหาตรงคำว่าแนะนำให้แก้ไขหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า suggest and edit นะผมพอกดไปแล้วเนี่ยมันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เลือกช้อยอันล่างช้อยล่างเขียนว่าปิดหรือนำออกเสร็จแล้วมันจะมีเหตุผลให้เราเลือกขึ้นมาอีกประมาณ8เหตุผลว่าคุณจะปิดหรือนำออกเพราะเหตุผลอะไรถ้าคุณต้องการลบออกไปจริงๆเลยให้แบบหายไปเลยนะผมให้เลือกช้อยข้อนี้ครับข้อที่3เขียนว่าไม่มีอยู่ที่นี่หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า doesn't exist here เมื่อคุณได้กดไปแล้วนะผมจะใช้เวลารอประมาณสักหลักชั่วโมงถึงหลักวันนะวันหนึ่งถึงหลายๆชั่วโมงเนี่ยอาจจะมีอีเมลมาแจ้งเตือนว่าเรากำลังตรวจสอบการแก้ไขของคุณหมายความว่าระบบเนี่ยรับเรื่องของคุณแล้วนะว่ามีการแจ้งรีพอร์ตว่าขอปิดหมุดนี้นะโดยเหตุผลไม่มีอยู่ที่นี่อย่างเงี้ยนะผมมันจะขึ้นคำว่าตอนเนี้ยเรื่องแจ้งมาวันไหนแล้วก็ตอนนี้สถานะคืออะไรอย่างเช่นอันนี้คืออยู่ในระหว่างการตรวจสอบซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าการตรวจสอบอาจจะใช้เวลาใช้อัลกอริทึมต่างๆของ Google เนี่ยเรียบเรียงประมวลผลนะว่ามันดูปัจจัยหลายๆอย่างเพื่อดูว่าเหมาะสมไหมที่จะให้ลบบทนี้ออกไปเลยจากแผนที่ระบบของ Google ซึ่ง Google มีอัลกอริทึมมากมายหลายอย่างในการคำนวณนะดูเรื่องของความฮิตปริมาณการค้นหาของลูกค้าในช่วง1 เดือนที่ผ่านมา3 เดือนที่ผ่านมาว่ามีคนค้นหาเยอะไหมมีคนกดนำทางกดโทรออกกดดูรีวิวกดดูรูปภาพกดดูนู่นนี่นั่นเยอะไหมถ้ามีเยอะอาจจะตัดสินใจนานหรือถ้าเกิดว่ามีน้อยอาจจะตัดสินใจได้เร็วขึ้นนะครับผมถ้าระบบส่งอีเมลมาอีกครั้งหนึ่งเขียนคำว่าการแก้ไขสถานที่ของคุณได้รับการยอมรับแล้วนะผมแล้วขึ้นคำว่ายอมรับแล้วเนี่ยหมายความว่าสิ่งที่คุณส่งไปว่าฉันขอปิดหมุดปักอันนี้นั่นคือหมุดเนี้ยถือว่าจะหายไปแล้วนะผมแต่ว่าต้องอ่านนิดนึงนะมันเขียนว่าระบบนะอาจใช้เวลา24 ชั่วโมงก่อนที่จะแสดงการแก้ไขหมายความว่าบางทีเนี่ยอาจจะยังคงค้างค่าแคชข้อมูลนั้นให้เห็นอยู่ได้ภายใน24 ชั่วโมงแต่เมื่อผ่านไป24 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยข้อมูลนั้นอาจจะหายไปเลยค้นหาไม่เจอเลยนะครับผมถ้ามาถึงขั้นตอนนี้แหละถือว่าคุณจะได้รับการอนุมัติให้หมุดปักนั้นนะหายไปเลยจริงๆคือมันจะมีสเต็ปค่อนข้างวุ่นวายดูนิดนึงนะคือมันจะมีอยู่2สเต็ปใช่ไหมครับคือครั้งแรกเนี่ยเราต้องล็อกอินเข้าไปในนามของว่าเราเป็นเจ้าของหมุดปักเราไปกดนำออกก่อนแต่จริงอย่างที่บอกไปว่ามันยังไม่ออกไปเลยจริงๆมันแค่ตัดขาดความสัมพันธ์ของอีเมลเจ้าของกับหมุดนั้นไปเสร็จแล้วรออีก7 วันใช่ไหมครับเราถึงค่อยเข้ามากดแนะนำให้แก้ไขแล้วลบหมุดปักนั้นออกไปอีกทีหนึ่งซึ่งระบบเนี่ยมันมีอัลกอริทึมมากมายหลากหลายในการคำนวณตรงนี้อยู่นะครับผมต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการลบหมุดปาก GMB เวอร์ชันบนมือถือนะผมถ้าคุณล็อกอินผ่านแอป Google Map ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iPhone ก็ตามคุณจะไม่สามารถทำการลบหมุดปักได้เลยบนเวอร์ชันแอปพลิเคชันนะผมแต่แนะนำให้คุณล็อกอินผ่านเบราว์เซอร์นะผมถ้าเปิดมือถือมาแล้วเข้าผ่านเบราว์เซอร์ล็อกอินด้วย Gmail คุณจะยังสามารถทำการลบหมุดปักนั้นได้อยู่ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร Google ตั้งค่าอย่างนี้นะผมแต่ว่าถ้าจะใช้มือถือในการลบหมุดปักของคุณนั้นน่ะต้องเปิดเป็นเวอร์ชันเบราว์เซอร์เท่านั้นและขั้นตอนทุกอย่างที่สอนไปเมื่อสักครู่นี้ทำตามขั้นตอนนั้นได้เลยนะครับผมมีหมายเหตุเพิ่มเติมขึ้นมานะผมมันจะมีบางเคสนะผมว่าเป็นหมุดที่ฮิตมีปฏิสัมพันธ์เยอะมากความหมายของหมุดฮิตและปฏิสัมพันธ์เยอะก็คือมันจะมีหมุดบางประเภทที่แบบเปิดมาสักหลายเดือนหรือเป็นปีหรือหลายปีเนี่ยแล้วมีปริมาณของคนเนี่ยทุกวันนี้ยังมีคนค้นหาพิมพ์มาเจอหมุดของเราอยู่พิมพ์มาเพื่อดูรูปภาพดูรีวิวหรือยังมีปฏิสัมพันธ์อื่นๆเช่นกดโทรออกกดให้นำทางอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า Google เนี่ยมันมีข้อมูลรับทราบว่าหมุดของคุณเนี่ยมันยังมีปฏิสัมพันธ์จากลูกค้าเยอะอยู่ในช่วง1 เดือน2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นเหตุทำให้คุณน่ะยังไม่สามารถลบออกไปได้เลยทันทีนะผมคือมันจะลบยากขึ้นนั่นแหละสิ่งที่ผมแนะนำให้ทำอย่างนี้นะผมก็คือถ้าเกิดว่าหมุดของคุณเนี่ยมันเป็นหมุดที่ฮิตเป็นร้านอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีปริมาณคนค้นหาเข้ามาเยอะมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่คุณให้ทำนะผมจะให้เปลี่ยนเป็นว่าคุณควรเลิกไปเป็นแบบปิดถาวรก่อนประมาณสัก14 วันนะผมเพื่อเป็นการลดลิสต์
หรือลดการมองเห็นของ Google เนี่ยทำให้เหมือนเอาเรื่องตรงๆง่ายๆว่าให้ปริมาณจากที่อดีตมันเคยมีคนค้นหาเข้ามาเยอะให้มันลดลงก่อนพอลดลิสต์ลงมาแล้วเนี่ย Google จะมองว่าโอเคจำนวนการปฏิสัมพันธ์ของยูเซอร์ที่มีต่อหมุดเนี่ยน้อยลงแล้วคุณรอปะผมให้ประมาณ14วันนะพอวันที่15เนี่ยคุณนับไปเลยนะว่าคุณเริ่มกดปิดวันไหนแล้วก็เมื่อปิดถาวรครบ15วันแล้วเนี่ยค่อยมากดนำออกอีกทีนึงตามวิธีที่สอนไปตอนแรกเพื่อที่ว่าเมื่อระบบมันค้นพบว่าโอเคบุตรนี้มีปริมาณการมองเห็นลดน้อยลงเมื่อปิดถาวรเนี่ยการมองเห็นมันจะลดน้อยลงถูกต้องไหมครับเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอคุณไปกดนำออกอีกทีหนึ่งหรือกดแนะนำให้แก้ไขแล้วกดเป็นเหตุผลว่าไม่มีอยู่ที่เนี่ยระบบมันถึงจะเชื่อนะผมไม่งั้นผมเจอมาหลายเคสมากว่าโอ้มันหมดมันฮิตร้านคุณมันมีคนติดต่อมีคนค้นหาโทรออกกดนำทางนู่นนี่นั่นมากมายมันทำให้หมุดปิดค่อนข้างยากนะครับคือถ้าเกิดให้อธิบายกันก็คือต้องเข้าใจว่า Google เนี่ยเป็นบริษัทที่เขาวางแผนนโยบายแล้วก็กลยุทธ์การหาเงินของเขาไว้อย่างดี Google Map เนี่ยยูเซอร์ทั่วไปใช้งานได้ฟรีใช่ไหมครับแต่ตัว Google บริษัทเขาเนี่ยเขาก็หาวิธีที่จะทำเงินกับสิ่งนี้ก็คือทำยังไงได้ให้มีข้อมูลอยู่เพราะว่าเขายังสามารถขายข้อมูลที่เป็นแพลตฟอร์มหมุดปักทุกหมุดเนี่ยให้ไปกับพวก B2B หรือ Business to Business ได้อยู่หมายถึงว่าคนที่ใช้ API ของ Google เนี่ยเอาไปใช้แพลตฟอร์มส่งอาหาร Delivery เอามาใช้ในแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาสามารถดึงเอาข้อมูลทั้งหมดของ Google Map เนี่ยเอาไปใช้งานได้ฉะนั้นบริษัท Google เองก็พยายามที่จะไม่อยากให้หมุดมันหายไปง่ายเกินไปฉะนั้นเขาเลยคิดกลยุทธ์วิธีการทำให้หมุดเนี่ยมันเอาออกไปยากที่สุดยิ่งเป็นหมุดที่ฮิตก็พยายามทำให้มันถูกเอาออกไปยากเพราะว่าเขาจะได้มีข้อมูลเอาไปขายต่อกับซัพพลายเออร์อื่นๆนะผมมันมีวิธีการหาเงินมากมายแก่กองบนโลกออนไลน์ในวันนี้นะแล้ว Google เองเขาก็เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนี้ฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะสงวนให้มันหายไปจากไปหมุดลบออกไปให้ได้ยากที่สุดต้องรับทราบข้อนี้ไว้ด้วยและขอประชาสัมพันธ์นะครับถ้าเกิดว่ากรณีคุณมีปัญหาเกี่ยวกับหมุดปัก Google My Business Google Map ที่คุณเองเนี่ยลองทำเองละก็ยังไม่สำเร็จสักทีสามารถติดต่อเราเพื่อมาคอนซัลท์กับเราได้นะผมเรามีบริการคอนซัลท์ผ่านระบบ Google Meet นะผมเป็นการพูดคุยผ่านหน้าจอให้คำแนะนำว่าคุณติดปัญหานี้ใช่ไหมให้เปิดหน้าจอคุยกันนะผมแล้วก็แชร์หน้าจอให้เห็นแล้วว่าคุณควรต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีการแชร์หน้าจอเพื่อให้เห็นว่าควรต้องกดอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะผมมีประสบการณ์เรื่องนี้มา10 กว่าปีผมสามารถแนะนำคุณได้แต่ว่าผมก็จำเป็นจะต้องหาเงินเพื่อยังชีพตัวเองนะผมถ้าคุณคิดว่าไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้ด้วยตัวเองก็สามารถติดต่อมาขอคอนซัลท์กับเราได้และขอประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้เรามี Facebook กลุ่มปิดตัวหนึ่งเป็นกลุ่มไว้พูดคุยเกี่ยวกับการใช้งานปัญหาของ Google Business Profile นะผมสามารถกดจอยเข้ามาร่วมคอมมูนิตี้นี้ได้นะครับเพราะว่าจะเอาลิงก์เอาไว้อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากที่จะมาเรียนรู้การปักหมุดแบบถูกต้องเรามีคอร์สออนไลน์ที่เป็นคลิปวิดีโอตัดต่อไว้แล้วอยู่ในคอร์สนี้นะผมสามารถสมัครเข้ามาเรียนรู้ได้และตอนนี้เราเพิ่งเปิดคอร์สใหม่นะผมเป็นคอร์สออนไลน์สอนปรับแต่งหมุดปัก Google My Business ให้ปังนะผมดันยอดขายด้วย Local SEO มันมีเทคนิคมากมายไก่กองเกี่ยวกับการทำให้หมุดปักของเราเนี่ยโดดเด่นมากขึ้นถ้าเกิดคุณสนใจอยากปรับแต่งหมุดปักก็ทักเข้ามาเพื่อขอสมัครคอร์สนี้ได้นะครับและขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้มาจนจบด้วยสามารถติดต่อเราได้ทั้ง4ช่องทางดังนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ